าสารคามมีความภาคภูมิใจในแผ่นดินที่เกิดที่มีความเป็นมายาวนานเป็นแหล่งอารยธรรมวัฒนธรรมประเพณีอันดีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์จึงร่วมกันจัดงานบุญเบิกฟ้ามหาสารคามเป็นการต่อเนื่องมาทุกปีเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจและเป็นสิริมงคลให้บ้านเกิดเมืองนอนให้เจริญรุ่งเรืองวัฒนาไปจนตลอดกาลนานถ้าท่านประทับใจขอเสียงปรบมืออีกสักรอบค่ะและนี่ก็คือการสืบสานเรื่องราวของบุญเบิกฟ้าจังหวัดมหาสารคามกับการแสดงแสงสีเสียงสืบสานวิถีถิ่นศิลป์เบิกฟ้านักขราจำปาสีความประทับใจของเราคืนนี้เป็นคืนที่3แล้วนะคะและสำหรับใครที่พลาดการชมลูกนี้ยังมีอีก1 รอบและในช่วงเวลาของความระทึกใจในค่ำคืนนี้นะคะต้องขอบพระคุณนักแสดงทุกชีวิตกว่า500 ชีวิตทีเดียวนะคะและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมชมการแสดงแสงสีเสียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนายเสถียรพงษ์มาสิริได้ถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงที่บริเวณเวทีด้านหน้าขอเรียนเชิญค่ะและขอเรียนเชิญคุณอัจฉรินทร์เมืองจันทร์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมหาสารคามนะคะได้